วันนี้พามาชม Suzuki Cantana นะครับรถมอเตอร์ไซค์ในตำนานที่กลับมารีบอร์นอีกครั้งนะครับใช้คำว่าผมว่าใครรู้จัก Cantana แสดงว่าคุณอายุนี่ไม่น้อยแล้วพอสมควรเลยนะครับล้อเล่นนะครับ เอาว่าแต่ก่อนอดีตในเขาเรียกว่า Cantana ในตัวยุคปี 8 กว่า 9 กว่าเคยขึ้นโพเดียม Naked Bike ที่ทำความเร็วสูงสุดได้เยอะที่สุดนะชั่วโมงนั้นนะครับมันก็เลยเป็นตำนานให้แบบบางทีรุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อสมัยนั้นคือเอาว่าผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยดีกว่าคือชั่วโมงนั้นมันโคตรหล่อแล้วณวันนี้ปัจจุบันปี 2020-21 นะครับ Suzuki กลับมาทำรีบอร์นอีกครั้งนะครับโดยที่แชร์แพลตฟอร์มกับ Suzuki JSX S1000 นะครับก็เอาว่าเครื่องยนต์เฟรมก็ใช้แพลตฟอร์มที่ใกล้เคียงกันแต่มาปรับท่านั่งปรับเปลือกดีไซน์คือจะบอกว่าเหมือนกับ JSX S1000 เลยไหมหลายคนนึกหน้าไม่ออก Suzuki JSX S1000 นะครับหน้าตาอย่างนี้นี่อันนี้ MT10 นะครับนี่อันนี้คือ Suzuki JSX S1000 นะครับซึ่งเป็น Naked Bike 1000cc ของ Suzuki อันนี้ก็จะเป็นตัว Naked ปกติทั่วไปนะครับซึ่งพอเป็นคำว่า Cantana เนี่ยSuzuki ก็คือใช้แพลตฟอร์มตัวเดียวกับไอ้ JSX S1000 คันเมื่อกี้นี่แหละแต่ก็มาปรับนะครับแหมพูดซ้ำทำไมเอาว่าถามว่าดีไซน์ไม่เหมือนฟีลลิ่งการขับเหมือนไหมโอเคเครื่องยนต์อาจจะใช้คำว่าใกล้เคียงอัตราเร่งใช้คำว่าใกล้เคียงคือเครื่องบล็อกเนี่ยมันเป็นเครื่องพื้นฐานตระกูลเดียวกับสมัย JSX R ตระกูล K8 K9 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเอาว่ามันโคตรแรงแล้วล่ะอาจจะไม่เหมือนเครื่องพวกตัว Lในยุคของ L วาล์วแปรผันอะไรขนาดนั้นแต่ใช้คำว่าในช่วงตระกูล K ช่วงปลายก่อนที่เปลี่ยนจะเป็น L เนี่ยเอาว่ามันเป็นเครื่องที่แรงมากซึ่งมันอยู่ใน Naked ของ Naked Bike JSX S1000 รวมถึง Suzuki Cantana นะครับเฟรมก็ใกล้เคียงแต่สิ่งที่ต่างกันออกไปเมื่อเทียบกับ Naked Bike 1000cc อย่าง JSX S1000 คือผมว่าท่านั่ง Suzuki ปรับช่วงถังปรับท่านั่งนะครับปรับแฮนด์ให้มันเป็นฟีลที่ว่ะณชั่วโมงนั้นเนี่ยใครเคยค่อมCantanaในยุคนั้นนะครับปี8 กว่า 9 ต้นมันก็เป็นฟิลที่ใช้คำว่าใกล้เคียงกันเดี๋ยวดูเตรียมตัวนะครับมาซิ่งแหมซิ่งทุกคลิปเลยกลับมาดูต่อในช่วงนั้นมันจะมีCantanaตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไฟป๊อปอัพด้วยเหมือน MX5 เหมือน RX7 นะครับโคตรเฟี้ยวแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็ดีไซน์ก็ถือว่าใกล้เคียงแหละมีจะงอยเขาเรียกบางคนก็จะเรียกว่าเปรียบเทียบCantanaเป็นจระเข้นะครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดีกว่านี่ขนาดไม่พูดแล้วนะสตาร์ทให้ฟังเสียงเลยหน่อยเลยดีกว่านะครับนี่ฟีลลิ่งท่านั่งผมว่าอย่างในตัวถ้าเทียบกับ JSX S1000 เนี่ยอันนั้นก็จะอารมณ์ที่เหมือนถ้าเกิดใครนึกไม่ออกนะครับเคยขับ Kawasaki Z1000 ใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้จะเป็นท่าที่แบบมันจะเป็นฟีลที่เหมือนถังน้ำมันดูลาบไปแฮนด์มันดูตรงเลยออกไปนะครับมันดูแบบไกลๆไปหน่อยและที่สำคัญคืออีกจุดหนึ่งคืออะไรรู้ไหม JSX S1000 เรือนไมล์จะใส่ตามแฮนด์แต่พอเป็น Cantana ที่ใช้คำว่าเป็นเปลือกฟูhalf fairing เห็นไหมครับจะมีเปลือกแค่ครึ่งท่อนเป็น Naked Bike ที่มีเปลือกแค่ครึ่งท่อนนะครับไฟหน้าและเรือนไมล์จะไม่ใส่ตามนะครับเพราะว่าตัวนั้นเขาจะเป็นโครงลับเหมือนสไตล์รถสปอร์ตเลยก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ต่างกันออกไปนะครับแต่พูดถึงเครื่องแล้วเอาว่าพูดถึงเขาว่าระบบ traction control ABS พื้นฐานรวมถึง caliper brake เนี่ยเห็นไหมได้ Brembo มาเหมือนกันก็จะเป็นฟีลที่สเปคค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ JSX S1000 นะครับนี่โชคหน้า upside down นะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแล้วก็4สูบเรียงนะครับคันนี้จะมีท่อด้วยเฟี้ยวๆหน่อยแล้วก็ช่วงท้ายมาดูช่วงท้ายหน่อยมีความแบนนะครับแบนในนี่คือดีไซน์ของยุคนั้นเลยอารมณ์นั้นนะครับแต่ปรับความโมเดิร์นขึ้นมานิดนึงช่วงถังน้ำมันและช่วงสังเกตว่าช่วงเบาะเนี่ยมันจะไม่เป็นสไตล์เหมือนพวกยุคปี 2000 นะครับสังเกตที่เบาะเนี่ยในยุคประมาณช่วง 90 Cantana ก็จะเป็นเบาะอารมณ์ประมาณนี้คือแบบถ้าเป็นขอหยาบๆเลยก็เบาะมันจะเชิดรับหำขึ้นมานิดนึงนะสำหรับคนบางคนนี่หำแหลม มันจะไม่เหมือนรถปกติในยุคใหม่ที่มันจะตัดแบนราบเนี่ยมันก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่ใช้ก็เหมือนตัวเก่านะครับแล้วก็ในส่วนของโชคหลังจะเป็นโชคแบบทิ้งดิ่งวางตรงกลางนะครับสไตล์ของรถสปอร์ตบอกได้เลยว่าโคตรหล่อใครขี่เลยคิดถึงโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นฟิลที่คาแรคเตอร์ย้อนยุคเหมือนสมัยนั้นนะครับแต่ก็ใช้คำว่ามันเป็นฟิลที่ทำให้มีกลิ่นอ่อนๆกลิ่นอายก็ไม่อ่อนนะท่านั่งคือมันได้เลยแหละ
กับคานาน่าในยุคนั้นนะครับสตาร์ทให้ฟังเลยด้วยกันไม่สตาร์ทดีละเบิ้ลให้ฟังเลยแล้วกันท่อตัวนี้ผมว่าถามว่าดังไหมแปลกนะคือปกติเนี่ยสังเกตว่าพักล่างมันไม่อยู่แล้วนะครับแต่อารมณ์ที่ผมเคยเจออารมณ์ที่รถพักล่างไม่อยู่อะปกติมันลั่นกว่านี้นะแต่สังเกตด้วยอันนี้เดินเบาก็ไม่ค่อยดังก็มีเสียงแหละมันก็ไม่ได้เงียบนะแต่จังหวะที่เบิ้ลเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งโทนไม่ได้แหลมเหมือนรถคือผมเคยได้ยินพวก CB 1000R เวลาใส่ท่อทรงที่มันเป็นทรงสั้นๆเนี่ยมันแหลมแสบกว่านี้นะครับหรือแม้กระทั่ง Z1000 Z1000 ก็ไม่แหลม Z1000 ไม่แหลมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเสียงไม่ค่อยดังมากทั้งที่ออกข้างเดียวข้างขวานะครับรอจริงๆนะครับมาดูเรื่องราคาหน่อยดีกว่าจริงๆคันนี้ผมบอกตามตรงเคยขายไปแล้วรอบนึงนะครับปรากฏลูกค้าจองไว้แล้วก็เจอเหตุการณ์โควิดพอดีเก็บรถไว้ตั้งนานปรากฏลูกค้าก็ไม่ได้รับรถนะครับเสียดายแล้วยังไม่ได้ทันออกเลยราคาหน้าร้านนะครับ 419,000 บาทคนสนใจจริงเดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีส่วนลดมีอะไรให้อีกเลขไมล์ตอนนี้ 2,734 นะครับผมแอบมีไปขี่เล่นนิดนึงก็โดยประมาณนะแต่สภาพโดยรวมมาดูได้สีเดิมทั้งคันนะครับรถแบบใสๆเลยดีกว่ารอระเบิดเลยทีเดียวอันนะวันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับก็พามาชมรถโดยประมาณเหมือนเดิมและเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ